วันนี้เทวดาเป็นใจฝนตกมาชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยพอเวียนเทียนเนี่ยเดินสบายเย็นสบายจิตอยู่กับธรรมไม่เพ่นพ่านออกนอกลู่นอกทางโอ้ยบุญกุศลมหาศาลการรักษาจิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสม่ำเสมอนั่นนะเป็นการปฏิบัติบูชาที่แท้จริงพวกเราโดยส่วนมากแล้ววันหนึ่งมีแต่ปล่อยจิตเล่ร่อนหล่อแหละโลเลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งอดีตบ้างอนาคตบ้างยุ่งเหยิงวุ่นวายไปตลอดตั้งแต่รู้เดียงสามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้วเราก็เห็นทั้งความยุ่งเหยิงวุ่นวายเห็นแต่ความขัดข้องไม่อยากคิดไปคิดไม่อยากไปปรุงมันก็ไปหยุดความคิดหยุดความปรุงไม่ได้ผลที่สุดมันก็คิดปรุงหลอกตัวเองไปเรื่อยพอหลอกบ่อยๆเข้ามันคุ้นเคยในการหลอกเราก็เลยเหมือนสภาพความคิดอันนั้นเป็นของจริงทั้งที่มันเหมือนกับเงามันเหมือนกับเงาเท่านั้นแหละจับต้องตัวตนไม่ได้เหมือนกับเราลองฝันดูใช่ไหมล่ะลองอ่านดูฟังฝันของเราเวลาเราฝันโอ้มันเป็นจริงเป็นจังคนนั้นคนนี้ไอ้นู่นไอ้นี่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นมีอะไรถามว่าเป็นจริงไหมฝันน่ะมันจริงแต่มันไม่ใช่ของจริงถ้าของจริงตื่นขึ้นมามันก็ต้องอยู่กับเราเนี่ยคนนั้นก็ต้องอยู่กับเรานี่ไม่เห็นแต่ตื่นขึ้นมาแล้วกับตัวเองคนเดียวนั่นแหละมันจะจริงได้ยังไงจริงมันก็ต้องอยู่กับเราแต่เวลาฝันมันฝันจริงแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราไปยึดมันเป็นจริงมันหลอกเราไปนั่นเพราะฉะนั้นไอ้การยึดติดเนี่ยเรายึดติดมาแต่ไหนแต่ไรมาไอ้การแก้การยึดติดอันนี้ก็มีแต่พระพุทธเจ้าของพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาจึงเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศอิสรภาพขึ้นมาในมวลหมู่มนุษย์อย่างแท้จริงเลยแต่ก่อนนี้เนี่ยก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้มนุษย์เรายึดติดอะไรต่ออะไรเกาะเกี่ยวลกเลอะเทอะไปหมดไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างหนึ่งมีแต่ไปยึดเกาะนู่นเกาะนี่แล้วตอนนี้ก็ต้องนู่นเนี่ยต้องดิ้นรนหาเครื่องบรรณาการไปบรรณาการเขาไปส่งสวยเขาว่าอะไรตัวเองชอบเอานั่นแหละคิดว่าเขาชอบเหมือนเราไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหัวหมูเป็นอะไรต่ออะไรอ้าวขนขวายก็เพิ่มภาระให้เกิดขึ้นกับตัวเองอีกเพิ่มความยุ่งเหยิงวุ่นวายแก่ตัวเองอีกก็เป็นมาแบบนั้นทุกยุคทุกสมัยมาจนกระทั่งพระพุทธเจ้าได้ประสูติขึ้นมาบนโลกนี้ในวันเพ็ญเดือน6แต่การที่พระพุทธเจ้าได้ประสูติขึ้นมาบนผืนโลกนี้ก็มีพระประสงค์ที่จะมาลื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากกองทุกข์ให้จากการเป็นข้าทาสของความคิดของอินพรหมยมยักษ์ของเทพเทวดาพูดผีปีศาจต่างๆทั้งหลายเพราะพระพุทธเจ้าได้สร้างบารมีมาก็เพื่อสิ่งนี้เพราะนั้นการที่พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาบนโลกนี้จึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเป็นโอกาสที่สุดของชาวโลกเมื่อพระองค์ได้เจริญวัยขึ้นมาจนกระทั่งถึงพรรษา29พระองค์ก็ได้กลับเข้ามาสู่การแสวงหาของพระองค์ที่พระองค์ได้สะสมบารมีบำเพ็ญเพียรมามากมายหลายอสงไขยก็มาขวนขวายแสวงหาโมกขธรรมแต่การแสวงหาของพระพุทธเจ้าเนี่ยของเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้แสวงหาอย่างพวกเรานะพวกเราแสวงหาแบบมีครูมีอาจารย์
มาชี้บอกทางที่ถูกต้องของเราแก่เราแล้วเราจะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเลยแต่พระพุทธเจ้าไม่มีผู้ชี้ทางเจ้าชายสิทธัตถะไม่มีผู้ชี้ทางเพราะนั้นพระองค์ก็ต้องลองผิดลองถูกด้วยพระองค์เองตั้งแต่เริ่มต้นก็ต้องลองไปตามเจ้าลัทธิต่างๆทั้งหลายในยุคในการในสมัยนั้นที่ประกาศตัวเองว่าตัวเองพ้นทุกข์แล้วตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้วก็ต้องไปเรียนแบบเขาแต่การเรียนแบบของเจ้าลัทธิต่างๆทั้งหลายที่เจ้าชายสิทธัตถะไปเรียนแบบไปนำมานั้นพระองค์ได้นำมาปฏิบัติแบบเหนือยิ่งกว่าเจ้าลัทธิต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นที่จะปฏิบัติได้เช่นทุกขกะกิริยาเนี่ยการทรมานตนของตนไม่มีใครจะทรมานได้เท่าที่เจ้าชายสิทธัตถะทรมานแล้วเจ้าชายสิทธัตถะทรมานเหนือยิ่งกว่าเจ้าลัทธิต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นที่ทรมานมาแล้วกี่ยุคกี่สมัยนะยังไม่พ้นทุกข์แล้วเจ้าลัทธิต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นที่ประกาศตัวเองว่าพ้นทุกข์แล้วมันจะพ้นได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้พิสูจน์เหนือยิ่งกว่าเจ้าลัทธิต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นที่จะปฏิบัติได้พระองค์จึงแน่ใจว่าวิธีนี้วิธีนั้นไม่ถูกต้องไม่สามารถนำพาความพ้นทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองได้นี่แหละเพราะฉะนั้นหลักธรรมอะไรที่เกิดขึ้นมาจากพระพุทธเจ้าประกาศสอนไม่ว่าสิ่งที่ควรหรือสิ่งที่ไม่ควรไม่ใช่พระพุทธเจ้านั่งเทียนเอาพูดมาลอยๆแบบไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรต่ออะไรมาพระพุทธเจ้าจะนำมาประกาศสอนโลกพระองค์ได้พิสูจน์ด้วยพระองค์เองทุกสิ่งทุกประการเห็นชัดแล้วสิ่งที่ผิดพระองค์ก็เห็นชัดแล้วว่ามันผิดสิ่งที่ถูกพระองค์ก็เห็นชัดแล้วว่าถูกแล้วก็ได้สัมผัสผลของผิดของถูกด้วยเพราะในบัญญัติในพระศาสนานี้จุงล้วนแต่บัญญัติด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้บัญญัติด้วยการต้นเดาเอาแม้พระวินัยของพระเนี่ย227ข้อหรือพระวินัยของภิกษุณี311ข้อเป็นต้นก็ล้วนแต่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วทำความเสียหายแก่หมู่คณะขึ้นมาทำความเสียหายแก่ชีวิตของตนขึ้นมาพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติขึ้นมาว่าสิ่งนั้นไม่ควรนะสิ่งนั้นไม่ควรนะเพราะมันมีเหตุการณ์อันนั้นเกิดขึ้นแล้วเห็นมีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นแล้วเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์อันนั้นซ้ำสองขึ้นมาเนี่ยคือการบัญญัติของพระพุทธเจ้าไม่ได้นึกอยากจะบัญญัติอะไรก็บัญญัติขึ้นมาแบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่เพราะนั้นการที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายเราได้หลักธรรมคำสอนที่แม่นยำที่สมบูรณ์ที่สุดโดยที่เราไม่ต้องไปต่อเติมไม่ต้องไปเพิ่มพูนไม่ต้องไปหาลัทธิมาไม่ต้องหาวิธีอะไรเข้ามาปะปนเลยในธรรมในวินัยนี้มันสมบูรณ์ที่สุดสมบูรณ์ต่อความพ้นทุกข์สมบูรณ์ต่อการชำระจิตใจของเราเองไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวและธรรมวินัยนี้ก็จะเป็นอาการลิโกด้วยไม่ประกอบไปด้วยการด้วยสมัยไม่ว่าการใดสมัยใดก็ตามเถอะนำไปปฏิบัติแล้วคงเส้นคงวาเสมอเหมือนกันหมดเหมือนสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าดำรงพระชนอยู่พระองค์สอนถึงเรื่องการรับประทานอาหารเรารับประทานอาหารแบบพระองค์ก็อิ่มในยุคสมัยนั้นก็อิ่มยุคสมัยนี้ก็อิ่มไม่ใช่ยุคสมัยนั้นปฏิบัติกินแล้วไม่อิ่มกินแล้วอิ่มยุคสมัยนี้กินแล้วไม่อิ่มเพราะบันห่างไกลจากสมัยพุทธกาลมากไม่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็เช่นกันการปฏิบัติธรรมในยุคในการสมัยนั้นปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมมันก็ได้รับผลเป็นธรรมยุคสมัยนี้ปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมมันก็ปรากฏผลเป็นธรรมเพราะฉะนั้นหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้ขึ้นมาในวันเพ็ญเดือน6ก็ตรงกับวันที่พระองค์ได้ประสูติอีกเช่นกันจึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อัศจรรย์อย่างยิ่งหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้ขึ้นมาได้เสวยวิมุตติสุขเห็นคุณค่า
แห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงแล้วด้วยพระเมตตาและพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์จึงได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจของพระองค์เพื่อนำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละมาประกาศสอนโลกเมื่อประกาศสอนโลกนับตั้งแต่บุคคลแรกก็คือพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ยินได้ฟังแล้วก็เชื่อตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนไว้ก็ปฏิบัติตามถึงที่สุดแล้วปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้ตรัสรู้ตามธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนไว้เสมือนพระองค์คือพ้นจากกองทุกข์หรือถึงซึ่งความบริสุทธิ์พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้จึงเป็นพยานยืนยันในธรรมของพระพุทธเจ้าว่าบุคคลอื่นก็สามารถรู้ได้เห็นได้เป็นได้ถ้ารู้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นได้เฉพาะพระพุทธเจ้าแล้วพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจะเป็นสังฆังสรังคัจฉามิไอ้พวกเรากล่าวมาถึงทุกวันนี้ไม่ได้แต่นี่มันเป็นได้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจึงเป็นพยานยืนยันถึงธรรมทั้งหลายเหล่านี้จากนั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงประกาศพระศาสนาไปแผ่ขยายไปเรื่อยบุคคลมากมายได้ยินได้ฟังแล้วเกิดความเชื่อความเลื่อมใสก็ประพฤติปฏิบัติตามต่างก็สำเร็จมรรคสำเร็จผลตั้งแต่เป็นกัลยาณปุถุชนจากปุถุชนก็เป็นกัลยาณปุถุชนคนดีจากปุถุชนขึ้นมาก็มาเป็นสู่สภาพความเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์มากมายท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็เกิดเป็นความเคารพในธรรมที่ประพฤติปฏิบัติที่เกิดขึ้นมาจากการประกาศของพระพุทธเจ้าก็เลยให้ชื่อธรรมทั้งหลายเหล่านี้ว่าศาสนาพุทธโดยยกเอาพระพุทธเจ้าขึ้นมาด้วยความเคารพจริงๆแล้วธรรมทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของสากลไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเขาแต่ไม่มีใครรู้จักพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรกที่เข้าไปรู้จักสภาพธรรมชาติอันนี้จึงได้นำธรรมชาติอันนี้แหละมาเป็นประโยชน์ต่อพระองค์มาชำระจิตใจของพระองค์ได้แล้วประกาศสอนโลกต่อมาซึ่งธรรมทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่ตลอดอนันตกาลมันมีอยู่โดยธรรมชาติมีอยู่โดยปกติของเขาแต่ไม่มีใครรู้จักเท่านั้นเองเหมือนกับเพชรพลอยเพชรพลอยที่มันอยู่คู่แผ่นดินนี้แหละมันอยู่กับแผ่นดินนี้แหละมีใครไปสร้างขึ้นมาล่ะมันไม่มีมันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันแต่เมื่อไม่มีใครรู้จักเพชรพลอยก็เหยียบย่ำเพชรพลอยไปแบบนั้นแหละโดยไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรเลยแต่ผู้ที่เขาฉลาดเขารู้จักเพชรพลอยเขาก็สามารถเอาเพชรพลอยที่มันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาตินั่นแหละมาเป็นประโยชน์มาเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาได้ธรรมทั้งหลายเหล่านี้สัจธรรมนี่ก็เช่นกันมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติของโลกเขาแต่เมื่อผู้ที่อยู่กับโลกนี้ก็อยู่กับธรรมชาติอันนี้แหละแต่ไม่รู้จักธรรมชาติอันนี้เพราะนั้นก็ไม่ก่อเกิดเป็นประโยชน์อะไรแต่พระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรกที่ได้เข้ามาเห็นคุณเห็นค่าเห็นประโยชน์เห็นความจริงอันนี้จึงนำมาเป็นประโยชน์ต่อพระองค์และผู้ที่ได้รับประโยชน์จากพระพุทธเจ้าก็ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกหลักธรรมชาติอันนี้แหละว่าศาสนาพุทธเราจริงๆก็คือหลักคือศาสนาสากลนั่นเองเรียกว่าพุทธศาสนาพุทธคือมันเป็นสากลไม่ว่าใครก็ตามเถอะปฏิบัติถูกต้องแล้วล้วนแต่ได้รับผล เพราะนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวกับพระอานนท์ไว้ว่าดูก่อนอานนท์ตราบใดก็ตามทำวินัยที่เราทรงบัญญัติดีแล้วมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้วโลกเราจะไม่ขาดจากพระอรหันต์คือหลักธรรมชาติอันนี้ไม่ว่าจะยุคไหนอีกกี่ล้านปีก็ตามถ้าจะมีผู้ประพฤติปฏิบัติถูกต้องโลกเราก็ไม่ขาดจากพระอรหันต์
ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติได้ถูกต้องปฏิบัติได้แต่เป็นพระอรหันต์ได้เพียงอีกแค่5,000 ปีไม่ใช่อย่างนั้นคือ5,000 ปีนี้มันอาจจะเหลือวิสัยที่มนุษย์เราเนี่ยจะมารู้จักธรรมทั้งหลายรู้จักธรรมชาติอันนี้พอนับวันมนุษย์เรามันจะหยาบลงไปหยาบลงไปหยาบลงไปของดีจึงไม่รู้จักของดีมันก็เลยหมดไปแต่ธรรมนั้นไม่หมดธรรมชาตินี้ไม่หมดก็มีอยู่โดยธรรมชาติของเขานั่นเองเพราะนั้นจากที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ถึง45 พรรษาจนธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นยังมนุษย์ให้พ้นทุกข์มากมายแล้วก็มีความรู้ความฉลาดที่สามารถรักษาศาสนธรรมนี้ไว้ได้แล้วพระพุทธเจ้าจึงเห็นควรพระองค์เห็นควรต่อการเข้าสู่ปรินิพพานพระองค์ก็ได้ทรงฝากศาสนธรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่พุทธบริษัททั้ง4ดังที่พวกเราทราบดีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าก็เข้าสู่ปรินิพพานวันที่พระองค์ปรินิพพานก็ประจวบเหมาะกับวันเพ็ญเดือน6อีกเช่นกัน3 วาระนี้จึงเป็นวาระที่พร้อมกันประจวบกันในวันเพ็ญเดือน6เป็นที่อัศจรรย์อย่างยิ่งแล้วก็มีครั้งเดียวเท่านั้นบนโลกนี้เพราะนั้นเมื่อพวกเราชาวพุทธทั้งหลายเราได้มาเวียนมาบรรจบถึงวันวิสาขบูชาเช่นนี้เราก็ไม่ได้นอนใจไม่ได้ปล่อยปละละเลยเราก็ได้มาทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธของเราคือมารำลึกถึงองค์ศาสดาของพวกเราโดยการน้อมนำเอากายวาจาและใจของพวกเราเข้ามาประดุจดังดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาพระรัตนตรัยมาบูชาพระพุทธเจ้าด้วยทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลายตั้งแต่ภาคเช้ามาแล้วจนกระทั่งมาถึงบัดนี้สิ่งทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำอยู่นี้จึงนับว่าเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งเพราะทำทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำทั้งภายนอกและภายในนี่แหละที่สุดแล้วจะรวมเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเราเองจิตใจของพวกเราได้เคยปล่อยมันดังที่กล่าวในเบื้องต้นมามากมายเหลือเกินแล้วต่อจากนี้ไปพวกเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยอีกเพราะชีวิตของพวกเราเกิดมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดมาง่ายๆอยู่มาไม่ใช่มาอยู่มาง่ายๆที่ดวงจิตวิญญาณที่ไม่สามารถเกิดมาเป็นมนุษย์แต่มากมายบนผืนโลกอันนี้แม้เกิดมาเป็นมนุษย์ดังเช่นพวกเราแต่เกิดมาในตระกูลของมิจฉาทิฏฐิแม้ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าจะสว่างจ้าอยู่คนเขาก็ไม่รู้คนเหล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกับสิ่งของมันมีอยู่แต่คนมันตาบอดมันก็มองไม่เห็นธรรมวินัยมันมีอยู่สัจธรรมมันมีอยู่แต่ผู้ที่ชี้บอกก็มีอยู่แต่คนมันใจมันบอดมันมิจฉาทิฏฐิซะมันก็ไม่สามารถรองรับได้เพราะนั้นบุคคลที่เปิดใจดังเช่นพวกเราเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ล่ะมันนิดเดียวก็ถือว่าเป็นความโชคดีเป็นลาภอันประเสริฐของพวกเราและการรักษาชีวิตของพวกเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เปราะบางมากเป็นสิ่งที่รักษายากบุคคลมากมายแม้เขาจะมีศรัทธาหรือไม่มีศรัทธาก็ตามเขาไม่สามารถรักษาชีวิตจนมาถึงวันสำคัญอย่างนี้ได้มากมายแต่พวกเราก็รักษาชีวิตของพวกเรารักษาสุขภาพของพวกเราเองมาถึงวันสำคัญเช่นนี้จึงนับว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเป็นลาภอันประเสริฐของพวกเราแล้วพวกเราก็ได้ขวนขวายนำเอาวันเวลานี้แหละมาให้ก่อเกิดเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของพวกเราอย่างยิ่งโดยการน้อมนำเอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาพิจารณามาประพฤติปฏิบัติอบรมลงไปสู่จิตสู่ใจของเราไม่ควรที่จะปล่อยปละ
จิตใจของเราอีกต่อไปแล้วเพราะเราปล่อยมาหลายภพหลายชาติแล้วมันกดขี่เหยียบย่ำจิตใจของเรามามากมายถ้าจิตใจของเรามันแตกได้เหมือนกับร่างกายมันแตกไปจนนับไม่ถ้วนแล้วแต่มันแตกไม่ได้มันเลยพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเหมือนกับลูกฟุตบอลให้เขาเขี่ยเอาให้เขาเตะเอาหาความสงบสุขไม่ได้สักทีหนึ่งเอาสิธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้ถึง45 พรรษานั่นนะพระองค์ไม่ได้ประกาศไว้ให้พวกเราเพียงแค่มากราบไหว้มาอ้อนวอนเหมือนลัทธิอื่นๆนะจะมาแล้วอ้อนวอนว่าขอให้มาดลบันดาลให้มาเสกมาเป่ามาเป็นอย่างนั้นได้อย่างนั้นได้อย่างนี้นี่ไม่ใช่หลักของพระพุทธเจ้าหลักของพระพุทธเจ้าต้องอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนน้อมนำเอาเข้ามาพระพุทธเจ้าชี้ทางบอกเราแล้วเราเดินตามนำมาประพฤติปฏิบัติตั้งแต่เบื้องต้นมาชำระกายชำระวาจาของเราด้วยศีลด้วยองค์ศีลไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพฐานะไหนศีลระดับใดที่เหมาะในสภาพฐานะของเราพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงวางศีลไว้ในระดับเดียวแต่วางไว้พอเหมาะพอควรต่อสภาพชีวิตของพวกเราทุกคนเช่นว่าบุคคลผู้ยังครองเรือนเราจะมีภาระหน้าที่ในครอบครัวมีกิจการงานอาชีพจะต้องดูแลพระองค์ก็วางไว้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับศีล 5เราก็ตัวตาดูสิว่าศีล 5ของพวกเราเนี่ยนะบริสุทธิ์ไหมอยู่ในองค์ของศีลหรือเปล่าเมื่อเราตรวจสอบแล้วเราเห็นว่าข้อใดที่มันยังขัดตกบกพร่องเราก็จะพยายามรักษาให้มันสมบูรณ์ในองค์ศีลนั้นนี่แหละศีลานุสติแล้วลึกถึงศีลของตนเองเอาถ้าพวกเราสามารถวางภาระหน้าที่ในครอบครัววางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลังได้เป็นครั้งเป็นคราวเพื่อมุ่งหน้าแสวงหาโมกขธรรมแสวงหาธรรมะมาอบรมจิตอบรมใจของเราให้เข้มข้นขึ้นด้วยความภาคความเพียรเราก็พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับศีล 8เพื่อไม่ให้ชีวิตเราฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมออกไปกับสังคมข้างนอกในเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสต่างๆดังที่เคยมาเราก็เข้ามาอยู่ในระดับของศีล 8หรือผู้ที่ละวางปรงวางภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกประการในทางโลกได้อย่างเด็ดเดี่ยวเข้ามาสู่สภาพของความเป็นนักบวชพระพุทธเจ้าก็ทรงวางไว้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับศีล 227นี่แหละเราก็ตัวตาดูชำระดูว่าศีลของเราแต่ละท่านแต่ละคนมีความเหมาะควรในระดับไหนเราก็รักษาระดับนั้นของเราเนี่ยแหละให้มันดีถ้าเรารักษามันดีแล้วผลมันให้เสมอเหมือนกันแหละสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัพพทาสีเลนะนิพพุติยันติทั้งนั้นไม่ได้เลือกชั้นวรรณะเลยไม่ได้เลือกหญิงเลือกชายเลยไม่ได้เลือกคฤหัสถ์ฆราวาสหรือนักบวชเลยให้เสมอเหมือนกันหมดเมื่อเราระลึกตัวตาดีแล้วว่าศีลของเราบริสุทธิ์เราจะไม่มีปริโภทความกังวลในเวรในภัยที่เกิดขึ้นมาจากความทุกข์ศีลของเราจิตใจของเราจะมีความเบิกบานมีความผ่องใสในระดับหนึ่งเอาจากนั้นมาเราก็ย้อนเข้ามาดูจิตใจของพวกเราจิตใจของเราที่เคยปล่อยมันเพ่นพ่านเลาะแหละโลเลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งในอดีตบ้างไปตามอดีตบ้างไปตามอนาคตบ้างแล้วก็ไปยึดติดเอาอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายไม่ว่าเป็นอารมณ์ที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายที่ชอบหรือชังสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเครื่องก่อกวนภายในจิตในใจของเราให้แส่ทรายให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายให้ฟุ้งซ่านอยู่ตลอดแล้วเราจะปล่อยให้มันอยู่อะไรอยู่ภายในจิตในใจของเราต่อไปล่ะเมื่อเราเข้ามาย้อนเข้ามาดูเห็นแล้วเหมือนเราย้อนเข้ามา
ตัวตาดูบ้านของเราเห็นแล้วว่ามันสกปรกโสโครกรกรุงรังมันไม่น่าเก็บรักษาไม่น่าอยู่เลยเราก็พากันปัดฝาดสิก็เมื่อเราต้องการให้มันสะอาดถ้าเราเห็นแล้วเรายังไม่ไปปัดฝาดแต่เราอยากให้มันสะอาดได้ยังไงเมื่อเราเห็นแล้วเราก็ต้องมาปัดฝาดเช็ดถูเขาให้มันสะอาดแบบบ้านเราก็น่าอยู่จิตใจของพวกเราก็เช่นกันเราย้อนเข้ามาโอปนิโกน้อมเข้ามาที่นี่น้อมเข้ามาที่นี่เราจะเห็นชัดเจนอาการของความรู้สึกจิตมันจะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกลกลุงลังยังไงมันก็รู้สึกได้เห็นด้วยตาในของเรามันลกลุงลังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวลกลุงลังไปด้วยความนึกคิดปรุงแต่งเราก็มาปัดฝาดเช็ดถูมันซะจะปัดฝาดเช็ดถูมันได้ยังไงการปัดฝาดเช็ดถูจิตใจก็ต้องปัดฝาดด้วยความสงบทีนี้จิตจะมีความสงบโดยตัวของมันเองอีกมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะมันเป็นความเคยชินของจิตมีแต่แส่สายออกไปตอนนี้เมื่อเราปรารถนาต้องการให้จิตมันสงบเราก็จะยกบทธรรมใดบทธรรมหนึ่งมาให้จิตมันยึดไว้โดยให้เราเชื่อมั่นในบทธรรมนั้นที่เรายกขึ้นมาว่าบทธรรมนี้แหละถูกจริตนิสัยของเราเมื่อเรากำหนดขึ้นมาแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าสะดวกคล่องแคล่วชัดเจนในความรู้สึกอยู่กับบทธรรมนั้นเช่นเราจะใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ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 เรากำหนดขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกว่าคล่องแคล่วแล้วก็ชัดเจนสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธไม่สะดุดลื่นคล่องแคล่วสะดวกนี่แสดงว่าจริตนิสัยของเราชอบกับคำบริกรรมนั้นให้เราฝากเป็นฝากตายลงไปกับคำบริกรรมนี้เลยวิธีอื่นคนอื่นจะชื่นชมยังไงไม่สนใจเพราะวิธีนี้ถูกจริตนิสัยกับเราเหมือนกับยาในตู้น่ะยาตัวไหนล่ะมันถูกกับโรคของเราปวดหัวพาราซิตามอลมันถูกกับโรคของเราจับมาแล้วมันบรรเทาโรคปวดหัวของเราได้คนอื่นก็จะไปชื่นชมยาถ่ายท้องยาท้องแก้ท้องผูกท้องอะไรเรื่องของเขาไอ้นั้นถูกกับโรคของเขาไม่ใช่โรคของเราก็จับเอาแต่ยาที่ถูกโรคของเราเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าคำบริกรรมว่าพุทโธถูกจริตนิสัยของเราฝากเป็นฝากตายลงไปกับคำบริกรรมว่าพุทโธเลยหรือถ้าท่านใดถนัดในการกำหนดอยู่กับอานาปานสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าบริกรรมไปพร้อมกับพุทลมหายใจออกบริกรรมไปพร้อมกับโธในขณะที่กำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าออกก็ต้องมีสติกำกับควบคุมจิตของเราให้สัมผัสรับรู้เฉพาะลมเข้าพุทลมออกโธเท่านั้นอย่าปล่อยมันเพ่นพ่านออกไปนอกลมหายใจเข้าออกกำหนดรู้ชัดเจนถึงลมเข้าสัมผัสของลมเข้าสัมผัสของลมออกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับลมนี่แหละกำหนดลงไปอย่างอื่นไม่ต้องไปคาดหมายมันอดีตอนาคตปล่อยวางให้หมดชีวิตของเราขณะนี้มีแต่ปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเท่านั้นอดีตไม่มีในชีวิตของเราอนาคตไม่มีสำหรับชีวิตของพวกเราให้มีแต่ปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเท่านั้นฝากเป็นฝากตายเลยจุดหมายปลายทางของเราคือความสงบอะไรที่เข้ามาสัมผัสยังไม่ใช่ความสงบไม่สนใจไม่ยินดียินร้ายไม่ไปกำหนดให้ความหมายในการชอบในการชังเขาจะมีในสัมผัสมาในความรู้สึกหรือไม่ก็ตามเขามีอยู่โดยธรรมชาติของเขาคือมีเกิดแล้วก็ดับเมื่อจิตเราไม่ไปแส่สายไม่ไปคล้องแวะไม่ไปให้ความหมายมีก็มีไปเถอะแต่มันจะไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตดวงนี้จิตก็จะอยู่กับลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธหรืออยู่กับคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธได้ไปเรื่อยในขณะใดที่จิตมันหลุดออกไปจากบทธรรมนี้เราระลึกได้รีบกลับมาเริ่มต้นใหม่ไม่ต้องไปคำนึงถึงไม่ต้องไปกังวลในเรื่องความคิดหรือเรื่องอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่จิตมันไปเกาะเกี่ยวไว้วางให้หมดแล้วกลับมาเริ่มต้นที่งานใหม่เริ่มงานใหม่ของเราอยู่แบบนี้
เมื่อเราทำบ่อยเข้าเราก็ค่อยๆมีความชำนิชำนาญมีความคุ้นเคยในการบริกรรมภาวนาแล้วพอเรามีความคุ้นเคยมีความชำนิชำนาญจิตของเราก็จะอยู่กับธรรมนี้ได้ยาวนานขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแต่ก่อนนี้แป๊บๆก็ขาดวรรคขาดตอนแล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆอยู่ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเข้ายาวนานเข้าไม่ค่อยขาดวรรคขาดตอนแม้จะขาดวรรคขาดตอนไปบ้างก็ตามเราก็รู้ทันได้เร็วเรารีบกลับมาเริ่มต้นใหม่จิตก็มีความชำนิชำนาญในการบริกรรมในการภาวนามากขึ้นจิตกับนับวันจะมีความละเอียดเข้าไปอารมณ์เรื่องราวที่เคย ครอบงำยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ภายในจิตในใจมันก็จางออกไปจิตของเราก็เริ่มเบิกบานเริ่มผ่องใสขึ้นมาเรื่อยสัมผัสถึงความสบายอกสบายใจแต่สิ่งเหล่านี้มันจะมีมากน้อยขนาดไหนก็เรื่องของเขาเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปอยากสอนรู้สอดเห็นเขาจุดมุ่งหมายของเราคือความสงบจิตเราลักษณะอาการเหล่านี้มันเป็นทางเดินเท่านั้นแหละทางเดินไปสู่จุดหมายปลายทางเพราะนั้นอย่าไปอ้อยอิงอย่าไปเพลิดเพลินกับทางกับเส้นทางมีหน้าที่เดินไปเรื่อยเมื่อจิตมันละเอียดเข้าไปนับวันนี่ละเอียดเข้าไปถึงสักวันหนึ่งจะไม่เนิ่นช้าหรอกจิตจะรวมตัวเข้าสู่ความสงบได้อย่างแท้จริงเมื่อจิตที่รวมตัวอยู่ในความสงบจนอิ่มพอของจิตเองแล้วจิตถอนออกมาจากความรวมตัวของจิตเองนั้นมาสัมผัสรับทราบในรูปขันธ์ได้ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้แต่จิตนั้นจะแตกต่างจากจิตที่ไม่เคยมีความสงบยิ่งกว่าฟ้ากับดินเพราะจิตที่มันไม่เคยมีความสงบสัมผัสอะไรมันวิ่งไปตามเลยให้สิ่งเหล่านั้นมาครอบงำจิตได้เลยแส่สายเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงยินดียินร้ายไปทันทีแต่เดี๋ยวนี้จิตที่ผ่านความสงบมันอิ่มในอารมณ์มันไม่หิวในอารมณ์อีกต่อไปสัมผัสอะไรก็ตามเถอะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจิตจะเป็นผู้รับสัมผัสรับทราบในความสัมผัสนั้นแต่จิตไม่เอียงมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเที่ยงตรงที่เราเรียกว่าสมาธินั่นเอง เมื่อจิตไม่เอียงไปกับสิ่งที่สมาสัมผัสไม่ว่าจะยินดีหรือร้ายจะชอบหรือจะชังก็ตามจิตมีแต่ความตั้งตรงคือตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงที่เราเรียกว่าสมาธิเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันมีอยู่โดยรอบตัวเราแต่ไม่สามารถมาครอบงำจิตใจดวงนี้ได้อีกต่อไปเพียงแค่มาสัมผัสกับจิตเท่านั้นแต่ไม่สามารถมาครอบงำจิตดังแต่เก่าก่อนแต่สมาธินี้ยังไม่สามารถไปชำระอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนั้นขาดสะบั้นออกไปจากจิตของเราได้เป็นเพียงเครื่องคุ้มครองปกปักรักษาจิตดวงนี้ไว้เท่านั้นแต่ยังไม่สามารถไปชำระสิ่งเหล่านั้นได้สิ่งเหล่านั้นต้องชำระได้ด้วยปัญญาแล้วปัญญามันอยู่ที่ไหนปัญญามันอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่ตัวของเรานี่เพียงแค่อยู่เฉยๆเป็นหัวหลักหัวต่อถ้าอยู่เฉยๆเป็นหัวหลักหัวต่อน่ะมันไม่ก่อเกิดเป็นปัญญาต้องเกิดขึ้นมาจากการคิดการค้นการขี้คายการพิจารณาแยกแยะตามสภาพความเป็นจริงของเขาเมื่อจิตมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้วไม่เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างที่กล่าวมาในเบื้องต้นก็พร้อมที่จะไปทำงานแล้วเหมือนร่างกายที่หายเหนื่อยเมื่อยล้ามีความกระฉับกระเฉงสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะออกไปทำงานสิเราอยากได้เงินได้ทองเนี่ยออกไปทำงานแม้จะเหนื่อยขนาดไหนก็ทำลงไปถ้ามันเมื่อยล้าเหนื่อยจริงๆแล้วเราก็เข้ามาพักผ่อนซะหายจะเมื่อยล้าอ่อนเพลียแล้วออกไปทำงานจิตของเราก็เหมือนกันเมื่อมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่มันเหมือนกับร่างกายที่กระฉับกระเฉงแล้วจิตใจตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงออกไปพิจารณาออกไปทำงาน
ออกไปทำงานขี้คายพิจารณาตามสภาพความเป็นจริงของมันนั่นแหละนับตั้งแต่เบื้องต้นสัตว์โลกมันหลงอะไรมันยึดอะไรไม่มีอะไรให้สัตว์โลกยึดหลงเป็นเบื้องต้นเหนือยิ่งกว่าร่างกายอันนี้อยู่กับร่างกายอันนี้แหละแต่อยู่ด้วยโมหะความลุ่มหลงมาแต่ไหนแต่ไรมาเพราะนั้นร่างกายอันนี้มันก็มีความจริงของมันอยู่ตลอดเวลามันไม่มีอะไรมาปิดบังลี้ลับเลยเป็นเพียงแค่ว่าโมหะมันครอบงำจิตใจของเราไม่ให้เปิดออกมาเห็นตามสภาพความจริงมัน เราก็ต้องเปิดแหละเปิดด้วยปัญญาของเราเข้ามาขี้คายพิจารณากายตรงนี้แหละตามสภาพความเป็นจริงของมันไม่ว่ากายหญิงหรือกายชายไม่ว่ากายเด็กกายหนุ่มกายสาวกายเฒ่ากายแก่มันมีอะไรแตกต่างกันยังโคเมกาโยพวกเราก็สวดกันอยู่แล้วเหมือนกันหมดกายหญิงก็มีเท่านั้นกายชายก็มีเท่านั้นมันแตกต่างกันเพียงแค่สมมุติเท่านั้นเองสมมติว่านั่นหญิงนะนี่ชายนะจริงๆแล้วมันก็กองอสุภะอสุพังทั้งนั้นกองธาตุสี่ดินน้ำลมไฟทั้งนั้นคำว่าหญิงคำว่าชายมันก็เพียงแค่สมมุติเท่านั้นนางกนางเขียวมันก็สมมุติเท่านั้นแต่ความจริงมันก็คือกองอสุภะความจริงมันก็คือกองธาตุเอาสิปัญญามีไว้อยู่เฉยๆมันจะมีประโยชน์อะไรคุยเขี่ยเข้าไปกำหนดลงไปว่าร่างกายนี้ที่มันเป็นอสุภะที่พระพุทธเจ้าว่าเป็นอสุภะจริงไหมตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะมีส่วนไหนไหมที่มันไม่เป็นอสุภะผมที่ดำสลวยสวยเก๋หน้ารักหน้าช่ออยู่บนศีรษะของพวกเราลองถอนมันออกมาให้หมดศีรษะดูสิใส่ลงไปในชามข้าวดูสิไม่มีความรู้สึกยังไงมันหลงเพียงแค่มันอยู่บนศีรษะของคนนั่นเองแล้วลองกำหนดลงไปว่าผมนี่แหละเสกสรรปั้นแต่งว่ามันสวยงามมันสลวยสวยเก๋อะไรตรงไหนต่างๆท่านลองไม่มีการชำระสะสางเลยไม่มีการดูแลรักษาเลยมันเป็นยังไงผมอยู่บนศีรษะของพวกเรามันเป็นแท่งไม้กระบองเลยนะเห็นไหมมันน่าสะอิดสะเอียนขนาดไหนมันน่าขยะแขยงขนาดไหนที่เรายังพอนั่งอยู่ใกล้ๆกันได้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการชำระจากการเช็ดถูจากการย้อมทาจากการตกแต่งเพื่อปิดบังอสุภะตัวนั้นเองแต่ปิดบังยังไงมันก็ยังไม่สามารถปิดบังได้มันยังคอยเล็ดลอดออกมาแสดงถึงความน่ารังเกียจน่าสะอิดสะเอียนเนี่ยสภาพความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นทุกส่วนในร่างกายนี้นับตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะซึ่งมีหนังบางๆแต่นั้นห่อหุ้มแล้วมันห่อหุ้มอะไรไว้ก็ห่อหุ้มอสุภะทั้งนั้นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของเน่าของเหม็นก็ล้วนแต่หนังนี้มันห่อหุ้มไว้บุจจาระปัสสาวะที่ต่างคนต่างรังเกียจอยู่ในฐานส้วมเนี่ยเยอะแยะมันอยู่ที่ไหนของเดิมมันอยู่ที่ไหนมันไม่ใช่อยู่ในกองหนังนี่เหรอสิ่งเหล่านี้ล่ะเป็นหินรับปัญญาทั้งนั้นแหละกำหนดมันลงไปกี่ครั้งไม่ต้องไปนับเหมือนกับเรารับประทานอาหารกี่คำไม่ต้องไปนับตราบใดที่ยังไม่อิ่มมีหน้าที่รับประทานลงไปตราบใดก็ตามเรายังไม่วางสุภะพิจารณาลงไปแยกแยะมันเข้าไปละเอียดมันเขาขนาดยิ่งละเอียดได้เท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นคนเป็นประโยชน์ต่อผู้นั้น
เราไม่ต้องไปเรียนแบบคนอื่นเขาไม่ต้องมาเรียนแบบหลวงพ่อที่หลวงพ่อพูดอยู่อย่างนี้พลิกแพลงไปตามความถนัดของแต่ละท่านแต่ละคนจะมาเป็นซากศพเน่าเหม็นหรือจะเป็นซากศพแตกกระจุยกระจายหมาคุยเชียจิกกินอีแรงทึ่งกินดึงไส้ดึงพุงออกมามีหนอนมีแมลงวันเต็มอยู่ทุกทวารห่อหุ้มทั่วสารพางร่างกายประดุจดังตาข่ายห่อหุ้มไว้อาบไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มอยู่ทั่วสารพางร่างกายจนมันปรากฏกลิ่นออกมาพิจารณาลงไปกำหนดลงไปเดินจงกรมกับเดินอยู่บนกองอสุภะนี่แหละเดินไปอยู่บนกองซากศพไม่ว่าซากศพหญิงซากศพชายเดินมันก็ไปเลยนั่งภาวนานั่งอยู่บนกองซากศพนี่แหละเต็มอยู่กับที่นั่งเราเนี่ยมีศพทุกประเภทศพที่เนื้อฉีกกระจายศพที่เน่าเปื่อยศพที่อาบไปด้วยน้ำเหลืองน้ำหนองศพที่เต็มไปด้วยอีแรงกาจิกทึงกำหนดมันลงไปเกินกาดเหมือนเรานั่งอยู่ในป่าช้าพิดิบนะเดินอยู่บนซากศพเดินอยู่บนกองป่าช้าพิดิบกำหนดลงไปอย่างนั้นถ้ามันกำหนดพิจารณาแล้วถ้ามันเริ่มเขวแล้วแสดงว่าจิตใจมันเริ่มอ่อนล้าแหละมันเริ่มจะคอยปีกแวกออกนอกลู่นอกทางแหละมันเริ่มไม่เข้าที่เข้าทางมันเริ่มไม่ดูดดื่มแล้วนี่แสดงว่าจิตนี้มันเริ่มอ่อนล้าจากการทำงานหันเข้ามาหาความสงบกำหนดลงไปพุทโธพุทโธดึงไว้อยู่กับพุทโธอย่าให้มันออกไปตอนนี้ไม่ต้องไปคำนึงถึงอสุภะไม่ต้องไปคำนึงถึงการพิจารณามุ่งเน้นสู่ความสงบไม่ให้มันดีดออกไปจากพุทโธจับอยู่แต่พุทโธแต่พุทโธธรรมดามันยังคอยปีกแวกออกไปมันคอยจะดิ้นหลุดออกไปเอาพุทโธให้มันเร็วเข้าถี่เข้าพุทโธจนเป็นไม่มีช่องออกเอาสร้างขึ้นมากุศโลบายของแต่ละท่านแต่ละคนกุศโลบายประเภทไหนก็ตามที่เราใช้สำหรับเราแล้วได้ผลสำหรับตัวของเราเองแล้วอันนั้นเป็นธรรมของเราคนอื่นเขาจะไปอย่างไหนเรื่องของเขาอันนี้เป็นธรรมของเราเพราะฉะนั้นกำหนดบทธรรมใดแล้วมันปรากฏผลเป็นความร่มเย็นเป็นความสงบเป็นความรู้แจ้งอันนั้นล้วนแต่เป็นธรรมของเราเท่านั้นให้กำหนดลงไปพิจารณามันอ่อนล้าแล้วเข้ามาพักในความสงบเมื่อพักในความสงบแล้วรู้สึกว่ามันกระฉับกระเฉงจิตใจมีความตั้งมั่นหนักได้มันคงออกไปพิจารณาทางด้านปัญญาสลับกันไปอย่ายึดติดส่วนไหนส่วนหนึ่งพลิกแพลงกันไปตามความเหมาะควรของพวกเราเองทำกันอยู่อย่างนั้นไม่ว่ากลางวันกลางคืนไม่ต้องไปกำหนดว่าเราควรจะต้องไปทำเวลานั้นทำเวลานี้ทำอยู่โน่นนี่มันคาดหมายหลอกตัวเองไปเอาปัจจุบันมันโดดเข้าสนามรบแล้วอย่างอื่นวางให้หมดให้มีแต่หน้าที่ในการอบรมจิตอบรมใจของเราเท่านั้นนี่เมื่อเราทำได้อย่างสม่ำเสมอแล้วจิตเราจะมีความคุ้นเคยในการทำความเพียรพอคุ้นเคยในการทำความเพียรมากจิตก็จะดูดดื่มกับการทำความเพียรมันก็สนุกกับการทำงานสนุกกับการทำความเพียรนี้แต่ก่อนนี้ทำแบบฝืดเคืองต้องคอยบังคับแต่พอจิตมันที่เราทำมาอบรมดีแล้วมันดูดดื่มต่อการทำความเพียรมันสนุกเดินจงกรมก็สนุกนั่งภาวนาก็สนุกพิจารณาธรรมก็สนุกเราก็จะเป็นสุขจากการทำงานอันนี้แล้วตอนนี้มันเพราะมันมีฉันทะความพอใจที่จะท
มันก็ไม่คาดหมายแหละไม่คาดหมายว่าการทำความเพียรอย่างนี้เป็นความทุกข์เป็นความยากเป็นความลำบากจะอดหลับอดนอนยังไงก็ตามเดี๋ยวไม่ได้คาดหมายเลยว่าการอดนอนผ่อนอาหารการเดินจงกรมหนักแบบนี้การนั่งภาวนาหนักอย่างนี้เป็นความทุกข์เป็นความยากเป็นความลำบากหากแต่มีแต่ความพอใจที่จะทำเมื่อเรามีฉันทะเป็นพื้นฐานขึ้นมาภายในจิตในใจของเราแล้วการทำความเพียรของเราลื่นมากเพราะนั้นจะเห็นชัดเจนถ้าบุคคลใดก็ตามทำความเพียรจนกระทั่งจิตมีพื้นฐานของฉันทะแล้วความเจริญก้าวหน้าในธรรมจะเกิดขึ้นมาให้พวกเราสัมผัสอย่างชัดเจนปฏิเสธไม่ได้แต่ละวันแต่ละครั้งที่การพิจารณาการทำความเพียรใหม่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นธรรมะที่ปรากฏขึ้นมาภายในจิตในใจของพวกเราเองนี่ทำเอาลงไปจิตใจของเราเองถ้าเราไม่อบรมจิตใจแล้วเราจะไปคอยให้ใครมาอบรมพระพุทธเจ้าทรงประกาศสอนโลกไว้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากไม่ได้ประกาศไว้เพียงแค่พวกเราจดจำหรือไม่ได้ประกาศไว้เพียงแค่ให้พวกเรามาอ้อนวอนขอร้องให้มาดลบันดาลพวกเราแต่ประกาศไว้ให้พวกเราน้อมนำมาปฏิบัติถ้าพวกเราน้อมนำมาปฏิบัติแล้วนี่แหละคือการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธเจ้าที่แท้จริงเป็นการที่พวกเราได้ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าซึ่งท่านยกย่องว่าการปฏิบัติบูชานี้เป็นการบูชาอันเลิศอันประเสริฐชนะซึ่งการบูชาทุกสิ่งทุกประการบนโลกนี้เพราะการปฏิบัติบูชานี้เท่านั้นแหละที่จะยังผู้ปฏิบัตินั้นให้พ้นจากกองทุกข์ได้เพราะนั้นในวันวิสาขบูชาพวกเราก็ได้สละเวลาสละภาระหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกประการของพวกเราน้อมนำเอากายวาจาใจของพวกเรามาเป็นประดุจดังดอกไม้ธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัติบูชาของพวกเราจึงนับว่าเป็นโอกาสอันประเสริฐอย่างยิ่งที่พวกเราจะได้ทุ่มเทในการอบรมจิตอบรมใจของเราในภาคค่ำคืนนี้เพื่อความพ้นทุกข์ของเราสืบต่อไปต่อจากนี้ไปเราจะมาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดกันสักครู่หนึ่งแล้วเราก็จะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเพื่อจะเป็นภาชนะรองรับบุญอันประเสริฐยิ่งหลังจากนั้นเราก็จะได้ไปพร้อมกันเวียนเทียนที่วิหารเจดีย์ของเราสืบต่อไปต่อจากนี้ไปเราจะสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำซะก่อนนะวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งในพุทธศาสนาเราก็คือเป็นวันวิสาขบูชาซึ่งกิจกรรมอันเป็นงานบุญของพวกเราก็ผ่านมาตั้งแต่ภาคเช้าจนกระทั่งถึงบัดนี้สิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้เป็นความสำคัญเลยเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเราเองเพราะบุญทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญแล้วสิ่งที่เป็นภาชนะอันประเสริฐที่สุดรองรับบุญทั้งหลายเหล่านั้นก็คือจิตดวงนี้แต่จิตดวงนี้ของพวกเรายังไม่ได้รับการชำระสะสางให้พอเพียงมันจะมีความรกรุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเพราะนั้นบุญทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญเมื่อบรรจุลงไปสู่จิตใจที่รกรุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายมาแต่ไหนแต่ไรมานั้นก็ไม่แตกต่างจากอาหารที่เราบรรจุลงไปในถ้วยจานที่เปื้อนด้วยอามิตรก็คลุกเคล้าไปกับอามิตรมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอาหารอันวิเศษนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายบุญอันวิเศษที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วเพราะนั้นเราควรที่จะมาชำระสะสางจิตใจของพวกเราเองให้ใสสะอาดป
ราศจากอารมณ์เรื่องราวเครื่องเศร้าหมองต่างๆทั้งหลายที่ครอบงำอยู่ภายในจิตในใจหรือลบลุงลังอยู่ภายในจิตในใจของเรามาแต่เก่าก่อนเพราะฉะนั้นบัดนี้เราจะมาร่วมกันอบรมจิตอบรมใจทำความสุขกันสักครู่หนึ่งวางอารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคตภาระหน้าที่ทุกสิ่งทุกประการออกไปจากชีวิตจิตใจของเราให้หมดสิ้น รักษาจิตอยู่เฉพาะปัจจุบันกับธรรมที่เรายกขึ้นมาเป็นงานของจิตในขณะนี้เราจะยกเอาคำบริกรรมบอกพุทโธพุทโธพุทโธขึ้นมาก็ให้จิตอยู่กับปัจจุบันกับพุทโธพุทโธเท่านั้นเราจะยกเอาอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกขึ้นมาเป็นงานของจิตในขณะนี้ก็ให้มีจิตเพียงเฉพาะผู้รู้อยู่สัมผัสของลมเข้าลมออกนี้เท่านั้นนี่แหละคือการรักษาจิตให้อยู่กับปัจจุบันอย่าส่งแส่สายออกไปคาดหมายยินดียินร้ายไปกับอดีตหรืออนาคตทุกสิ่งทุกประการปล่อยให้เป็นไปโดยธรรมชาติของเขาเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาเขาก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาดังเช่นที่สักครู่หนึ่งเราได้สวดธรรมจักรกับวนสูตรท่านบอกไว้อย่างนั้นเมื่อเราไม่ไปคำนึงถึงไม่ไปกังวลถึงไม่ไปยินดียินร้ายไม่ไปให้ความหมายในทางชอบหรือชังสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาก็มีแค่อาการของการเกิดการดับจะไม่มีความหมายทุกสิ่งทุกประการจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาภายในจิตในใจของเราจิตใจของเราก็จะอยู่กับพุทโธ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 เรื่อยไปเมื่อจิตอยู่กับพุทโธพุทโธได้อย่างต่อเนื่องแล้วอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เคยลบลุงลังอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราก็จะมีแต่จางออกไปจางออกไปจิตของเราเริ่มใสสะอาดเริ่มเบิกบานเริ่มผ่องใสจะเป็นภาชนะอันประเสริฐที่พวกเราจะได้บรรจุลงไปหลังจากการทำความสงบแล้วพอเวลาพอประมาณเราก็จะไปพร้อมกันเวียนเทียนรอบวิหารเจดีย์ของเราสืบต่อไปเพราะนั้นต่อจากนี้ไปให้ทุกท่านดูใจของตนเองเปรียบประดุจเหมือนเราอยู่คนเดียวบนโลกนี้ในขณะนี้ไม่มีใครอื่นไม่มีสิ่งอื่นอยู่ร่วมกับเรามีเราคือผู้รู้อยู่แต่พุทโธพุทโธเท่านั้นต่อจากนี้ไปทุกท่านต่างมุ่งหน้าภาคเพียรทำความสงบกันสักครู่หนึ่งพากันตั้งใจเทวดาปะพรมน้ำพุทธมนต์สักครู่หนึ่งก็นิ่งแล้วเย็นสบายเวียนเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการทำประทักษิณสิ้น3 รอบในรอบวิหารเจดีย์ของพวกเราเพราะนั้นนี่ก็หยุดแล้วมั้งเนี่ยใครอยู่ข้างนอกมีไอฝนไหมไอฝนนิดๆหน่อยๆปะพรมน้ำพุทธมนต์ดูว่าชาวไร่ชาวนาเวลาเขาลงทุ่งลงนาเพียงแค่หามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องยังไม่เห็นเขากลัวฝนกลัวแดดไอ้พวกเราหาอาหารมาเลี้ยงจิตเลี้ยงใจฝนตกนิดหน่อยก็กลัวแล้วแดดออกหน่อยก็วิ่งหนีแล้วเมื่อไหร่มรรคผลนิพพานจะอยู่ในมือของพวกเรานอกไปนั้นสู้ชาวนายังไม่ได้เลยเราทำความเพียรเพียงแค่ครึ่งเดียวของชาวนาเนี่ยแต่มาว่านั่งในนี้สงสัยเห็นพระอรหันต์เยอะเลยอันนี้ชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินฝนตกก็ไม่เห็นเขาวิ่งหนีแดดออกก็ไม่เห็นเขาหลบมุมเพียงแค่เอาหาข้าวมัดหล่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพวกเราหาอัตหาธรรมไม่เลี้ยงจิตเลี้ยงใจของพวกเราจะมากลัวแต่ฝนกลัวแต่แดดมันก็ไม่ถูกต้องแต่ก่อนนี้เป็น
เป็นพระหนุ่มเป็นพระน้อยเดินจงกรมอยู่เดินจงกรมฝนมันตกเราก็วิ่งเข้ากุฏิวิ่งเข้ากุฏิแต่ไปเห็นท่านจะใหญ่สิงห์ทองท่านเดินจงกรมตกแตกฝนตกเอาท่านเดินยังไงท่านกลางร่มโอ้เราก็โง่เนาะร่มก็มีด้วยก็เลยถือร่มออกมาเดินจงกรมมันก็มีวิธีแก้ไขไหมเว้ยจะต้องเป็นหลบมุมอะไรมันฝนตกเดินจงกรมฝนตกกลางร่มเดินก็มันก็ชนะฝนนั่นแหละเอาฝนนิ่งแล้วเราจะไปพร้อมกันที่วิหารที่เจดีย์กันเนาะเอาพร้อมกันแล้วเราจะกราบพระพร้อมกันอากราบกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย